รถการก็ได้แต่เข้าแต่ตอน แล้วหนูยังไม่ได้เอาตังค์ไปเลยแลกไปเพราะว่าเมื่อกี้หนูทำงานทำงานพิเศษแล้วใครอยากไหนให้คนไหนให้ทำงานพิเศษไหมใช่ใช่ช็อปทามโนรองทามแม่เป่าตังค์ไหมเอกเป่าตังค์ไหมซื้อ120ใช่ไหมจ้าโอเคเอาไปเลยไม่มีมันก็เรื่องของเองเปล่าวะเกี่ยวข้าเนี่ยข้าไม่ได้หยิบของเองด้วยบอกมันดิอยากคุยกับพี่ปาเนี่ยพี่ปาไม่อยู่จากนี้เราจะไปเราไหนจากอื่นเราก็จากได้ยินกี่อ๋อจากไหนอยากไหมคะตัวใส่มาเนี่ยจ้าแต่ก็ไม่แรงนะเดี๋ยวเอาออกเลยจะได้มองเห็นทั้งหมดสั่งได้ค่ะป๋าสั่งได้เลยครับยำต้มยำก็มีค่ะป๋าอันนั้นก็เพิ่งทำร้อนๆเลย อันนี้ยำขนมจีนค่ะป๋าอันนี้ยำตัวปูอันนี้ต้มยำรวมค่ะป๋าจ้าจ้าขอบคุณครับเมื่อกี้ที่เต้เรียกไม่ทันอันนี้ของใครพี่เอาจะวางโชว์ไว้เมื่อกี้ป๋าทอน40ค่ะขอบคุณค่ะป๋าเอาแซลมอนมาด้วยมั้ยยำไหมคะมามาดิไม่อันนี้ปกติทุกคนได้เลยค่ะสั่งได้ค่ะย่างหอยนางรมพริกเผานิดนึงนะกระปุกหนึ่ง60ค่ะ2กระปุก100แล้วเอาแบบไหนเอากระปุกหนึ่งค่ะพี่ได้ค่ะสั่งพริกเผาสั่งได้เลยค่ะยำต้มยำก็มีนะคะลูกค้าจ๋าทำใหม่ๆเลยค่ะเข้ามาดูก่อนได้นะยำก็มีต้มยำก็มีค่ะดีดูดีค่ะโดนสั่งคุณค่ะลงด่าไปซื้อที่ไหนซื้อเรียนซื้อเด็กซื้อน้ำเนี่ยไปต่อค่ะอุ้ยทำไมยังไปนะทำได้ค่ะคุณเราเป็ดนี่ไม่รู้คือเรื่องอะไรนะผีอย่างเดียวทองพันมีหลายอย่าง
Up to you โอเคน่ารักถามได้ค่ะถามนางว่าใส่อะไรบ้างนางบอกว่าอัพทูดูแล้วเป็นเราเยอะเอาเห็ดออกยำไหมคะปรับยางดูนะแล้วเนี่ยมันไม่ได้พออันนี้ด่านนั้นใช่ไหมเมื่อกี้ต้องเหมือนกันเห็นไหมล่ะแค่ชี้ก็ผิดแล้วต้องสังเกตนมลูกสังเกตนมค่ะสังเกตนมแม่คะเฮ้ยไม่ใช่สินมนี้นมแม่ขอไป20เลยเดียวตัวเองก็ได้แม่ค้าอย่างเดียวเลยอ่ะว่าไปสังเกตแม่ค้า2 คนตรงนี้ไม่ได้มาเลย500เท่าไหร่คะเดี๋ยวพูดอย่างนี้เก็บร้านกลับบ้านตามด้วยนะ400เองจ้านี่ใจง่ายอยู่นะแม่ค้าพอแล้วหรอกลับมาซื้ออีกรอบก็ได้นะ150ไหมคะ2 คน20 บาทแล้วสั่งได้ทั้งอะไรคะสั่งได้เลยสั่งรวมกันก็ได้นะจ๊ะเอาไหนดีอันนี้นะเอาข้าวกับสาหร่ายไหมคะไม่เอาเนาะเขากินตาดค่ะขอบคุณนะสั่งได้นะยำต้มยำมีค่ะพี่นกมีโต๊ะมีโต๊ะให้เขานั่งคิดรีวิวไหมพี่โต๊ะวันนี้ไม่มีโต๊ะว่างเลยตรงเนี้ยนั่งตรงไหนก็ได้ที่เขาจะรีวิวสินค้าว่างเพราะว่าเขาถ่ายร้านเสร็จแล้วเหลือรีวิวกันทีแล้วมีไหมมีไหมได้เนี่ยก่อนสั่งได้ค่ะเดี๋ยวจะพาไปทานข้าวเป็นแบบที่เราต้องการนะครับเราก็ได้แล้วนะครับเขายังหลงอยู่ถ้าเราจะทำแล้วท่านเข้าปฏิบัตินะครับเราก็ต้องเกิดแล้วนะครับให้เราไปที่หน้าแล้วเราก็เลยเดินทางนะครับสำหรับมหากรรมกินของเราวันนี้โดยเป็นใหม่นะครับลดการกระด้างกับข้าวกับปลาก็มากันแบบเป็นกระสุนและคือจัดเป็นเพื่อเราหรือจัดเป็นแบบตั้งใจไปเลยและที่นั่นได้ที่จะทำกันและลูกค้าส่งมาที่เราและเราหลังลูกค้า